รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับคุณผู้ชมขณะนี้คุณกำลังรับชมรายการคนเปลี่ยนโลกรายการที่สร้างแรงบันดาลใจจากคนบันดาลใจที่จะปลุกให้คุณผู้ชมลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองและโลกใบนี้คุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับเรื่องราวเปลี่ยนโลกของพระรูปหนึ่งซึ่งในอดีตท่านเคยเป็นช่างภาพทำงานอยู่สหรัฐอเมริกานานกว่า10 ปีจนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแต่กลับเลือกก้าวสู่ทางธรรมและทำงานพัฒนาชุมชนทางด้านการเกษตรโดยใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงเป็นที่ตั้งอะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ท่านละทิ้งทางโลกหันหน้าเข้าสู่ธรรมและเริ่มทำงานพัฒนาชุมชนเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันครับเราไปทำความรู้จักพูดคุยกับพระอาจารย์สังคมธนปัญโยกันเลยครับอาตมาพระสังคมธนปัญโยซึ่งตอนนี้เป็นผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติธรรมมาบเอื้องเพื่อเศรษฐกิจพอเพียงก่อนที่หลวงพ่อสังคมจะออกบวชหลวงพ่อทำอะไรมาก่อนบ้างครับก่อนที่จะบวชจริงๆแล้วเนี่ยได้มีโอกาสไปศึกษาต่อที่อเมริกาตอนนั้นก็จบมหาวิทยาลัยแม่โจ้จบปริญญาโทด้านบริหารการศึกษาก็ตั้งใจจะไปทำปริญญาเอกด็อกเตอร์อยู่ที่อเมริกาแหละแต่มันก็เนื่องจากพื้นฐานภาษาอังกฤษเราไม่ดีพอคณบดีเขาเห็นประวัติที่เราส่งไปว่าเรานี่เก่งทางด้านช่างภาพเขาก็เลยบอกว่า why don't you go for photography school เขาบอกเป็น certificate for photography ก็คือเป็นใบประกาศเฉพาะช่างภาพหนังสือพิมพ์ก็เรียนอยู่ที่นั่น4 ปีที่ดัลลัสเท็กซัสผมก็ได้ไปอยู่ที่บริษัทหนึ่งซึ่งถ่ายภาพสวยมากเลยชื่อว่า John Hensworth Photographer ผมก็ไปฝังตัวเป็น Photo Assistant อยู่ที่นั่นจากนั้นเขาก็รับเข้าเป็นช่างภาพในบริษัทนี้รับงานทั่วโลกเลยรับงานถ่ายรูปทั้งยุโรปอเมริกาก็ถือว่าเป็นอาชีพแล้วก็เป็นสิ่งที่หลวงพ่อเนี่ยภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตว่าเราเป็นลูกอีสานเป็นคนบ้านนอกเล็กๆไต่เต้าไปจนกระทั่งสำเร็จในอาชีพการงานคือการได้เป็นช่างภาพเห็นว่าหลวงพ่อสังคมพอเรียนจบแล้วก็ทำงานเป็นช่างภาพที่นั่นเลยอะไรที่ทำให้ตัดสินใจหันหน้าสู่ทางธรรมครับทั้งที่ถือว่ากำลังไปได้ดีเลยกับอาชีพช่างภาพในตอนนั้นเนื่องจากว่าตอนนั้นไปเรียนหนังสือและทำงานพ่อเสียชีวิตไม่ได้กลับเมืองไทยห่างมา 2-3 ปีแม่ปวดท้องเจ็บท้องมากเลยหลวงพ่อเองตอนนั้นก็รู้สึกเจ็บปวดแทนแม่หลวงพ่อก็สงสารแม่แล้วมีความสำนึกกตัญญูตอนนั้นชีวิตผมไปเลยผมยอมตายแทนแม่ขอให้แม่มีชีวิตอยู่อย่างเงี้ยสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์โทรมาจากสุรินทร์น้องสาวยังมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ก็บอกพี่รู้ไหมเมื่อคืนนี้แม่เนี่ยหมอบอกว่าไม่รอดแล้วหมอที่โรงพยาบาลสุรินทร์บอกตายแน่นอนไม่รอดพอสักตี 4 ตี 5แกบอกว่าแม่เนี่ยลุกขึ้นนั่งบอกเพราะว่าเราได้สัญญาไว้ไงว่าเอาชีวิตของเราพอแม่หายเพราะได้สัญญาไว้ว่าขอให้เอาชีวิตของเราไปแทนกลัวไหมครับว่าเราจะต้องตายแทนแม่จริงๆโอ้ตอนนั้นเนี่ยกลัวมากเลยพอคนเรามันมีสติแล้วมันไม่อยากตายหรอกแต่ว่าระหว่างตายกับบวชจะเอาอะไรถ้าบวชได้จะไม่ตายผมก็เลยตัดสินใจบวชเข้ามาในพุทธศาสนาที่วัดพุทธรัตนารามเมืองเคลเลอร์รัฐเท็กซัสนะครับ
ถามถึงช่วงแรกๆที่บวชว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ พอบวชเข้าไปในการปฏิบัติแรกๆเนี่ยมันเบาสบายเลย คือมันเหมือนกับว่าปล่อยวางหลายอย่างและที่สำคัญที่ได้เดินจงกรมนั่งสมาธิสวดมนต์และภาวนาเนี่ยมันได้เห็นอะไรที่แบบทำให้เรามีจิตใจที่มั่นคง ที่อยากจะอยู่ต่อในพระบวรพระพุทธศาสนา หลวงพ่อได้เรียนรู้อะไรจากการบวชบ้างครับ โอ้ได้เห็นว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยมนุษย์เราไม่ได้ต้องการอะไรมากมายเลยอย่างที่หลวงพ่อสอนเด็กว่า basic need for being มนุษย์เนี่ยต้องการเพียงแค่ปัจจัย4อย่างที่เล่านะแต่จริงๆแล้วมันต้องปัจจัย5อย่างเช่นต้องการอากาศหายใจเท่านั้นมีน้ำดื่มที่บริสุทธิ์มีอาหารที่เป็นอินทรีย์มีเสื้อผ้าเครื่องนึ่งห่มยารักษาโรคแค่นี้เองปัจจัยที่มนุษย์ต้องการทราบมาว่าก่อนที่จะมาจำวัดอยู่ที่นี่หลวงพ่อเคยจำวัดอยู่ที่วัดพระธาตุดอยผาส้มจังหวัดเชียงใหม่มาก่อนเป็นมาอย่างไรถึงไปอยู่ที่วัดพระธาตุดอยผาส้มครับเนื่องจากหลวงพ่อมีความรู้ทางการศึกษาและมีความรู้ในการอบรมพัฒนาอยู่แล้วหลวงพ่อก็เลยให้อบรมเด็กและเยาวชนขณะที่เรากำลังอบรมเด็กๆและเยาวชนอยู่เนี่ยมีเพื่อนผมคนหนึ่งชื่อพระอาจารย์สรยุทธหรืออาจารย์โต้งซึ่งบวชมาจากอเมริกาด้วยกันเนี่ยเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อทูลเนี่ยไปภาวนาอยู่ที่ดอยผาส้มท่านก็โทรมาบอกว่าท่านขึ้นไปช่วยผมหน่อยทำอะไรอ่ะท่านจบเกษตรมาจบแม่โจ้จบเกษตรท่านมีความเชี่ยวชาญเกษตรอยู่มาช่วยผมหน่อยสิไม่ทราบว่าหลวงพ่อขึ้นไปช่วยอะไรที่วัดพระธาตุดอยผาส้มครับตอนแรกก็ไปดับไฟป่าปกป้องคุ้มครองพื้นป่าที่คนรุกเข้ามาไฟป่าเกิดขึ้นก็ดับไฟแต่ในที่สุดสิ่งที่มันจะยั่งยืนได้เรามาคิดได้ว่าโอ้ที่เขาต้องเผาป่าที่เขาต้องเป็นหนี้เป็นสินเนี่ยเพราะเขาปลูกพืชเชิงเดียวเขาไม่รู้ว่าวิธีที่จะทำให้ความสมบูรณ์หรือทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นมาอย่างไรเนี่ยหลวงพ่อก็เลยโอ้ถ้าอย่างนั้นแปลว่าเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนี่สำคัญที่สุดเป็นปฐมเหตุที่ทำให้หลวงพ่อได้ตัดสินใจศึกษาเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงอย่างแท้จริงเพื่อที่จะนำมาในการพัฒนาชุมชนถึงตอนนี้เราก็ได้ทราบกันแล้วนะครับว่าจุดเริ่มต้นในการเป็นพระนักพัฒนาชุมชนของหลวงพ่อสังคมนั้นเป็นมาอย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อนะครับว่าพระนักพัฒนาท่านนี้จะนำปรัชญาตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้กับหมู่บ้านและชุมชนอย่างไรอดใจรอกันสักครู่แล้วมาติดตามต่อในช่วงหน้าครับส่วนใหญ่แล้วไม่เข้าใจว่าการศึกษาทางเลือกนี่มันมีสัดส่วนมีส่วนย่อยดังนั้นหลวงพ่อต้องมาทำความเข้าใจกับสำนักงานเขตพื้นที่ใหม่มาเริ่มเขียนหลักสูตรให้เขาเรียกให้ฟิตอินหรือให้เหมาะสมกับพื้นที่นี่คือ5นาทีสุดท้ายก่อนขึ้นเครื่องของเจมี่บาร์ดี้ถ้าคุณไม่ได้เร็วแบบนี้เผื่อเวลาช็อปที่สนามบินเถอะครับถ้าไม่อยากคว้าน้ำเหลวตั้งแต่ลืมตาตื่นจวบจนเวลาเข้านอนชีวิตของเราล้วนรายล้อมด้วยเคมีพันมากมายนานับประการยิ่งโลกก้าวไกลเท่าไหร่วิถีชีวิตของผู้คนยิ่งต้องการความสะดวกสบายมากขึ้นเท่านั้น PTT Global Chemical หนึ่งในผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์ภูมิใจที่มีส่วนร่วมสร้างสรรค์และเพิ่มพูนคุณภาพชีวิตไม่รู้จบซัมเมอร์นี้โออิชิแจกหนักโชคหนักที่สุดของโออิชิซูโม่ทองคำยักษ์มูลค่า10 ล้านบาท4 รางวัล40 ล้านบาทพร้อมมาคือมากองทัพยามาฮ่าฟีโน่ 1,000 คันลุ้นโชคหนักเยอะกว่าครั้งไหนแค่กดดอกจัน787ดอกจันตามด้วยรหัสโออิชิรวมมูลค่า86 ล้านบาทโออิชิถึง31 พฤษภาคมนี้King Power เข้าใจนักเดินทาง PTT Global Chemical เป็นผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
กลับสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคนเปลี่ยนโลกกันแล้วนะครับ ในช่วงแรกเราได้รู้ถึงจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของพระอาจารย์สังคม ธนปัญโย พระนักพัฒนาที่ท่านเลือกเปลี่ยนหนทางเดินจากทางโลกเข้าสู่ทางธรรม รวมถึงจุดริเริ่มที่ท่านเข้ามาทำงานพัฒนาชุมชน เรามาพูดคุยกันต่อครับว่าหลวงพ่อสังคมได้พัฒนาชุมชนที่ดอยผาส้มอำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่อย่างไร พอเราขึ้นไปอยู่ที่อำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่ พอหลวงพ่อขึ้นไปนี่ได้มองเห็นว่าปัญหาของชุมชนก็คือเป็นหนี้เพราะอะไรแล้วก็เนื่องจากเราเป็นพระที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาตอนเวลาเราก็นึกถึงทฤษฎีต่างๆว่าทำยังไงเราจะใช้หลักวิชาการอะไรในการช่วยเหลือเกื้อกูลคนให้เกิดความสุขได้ เวลาเราเรียนปริญญาตรีโทวันนี้เราก็หา SWOT analysis ใช่ไหมแต่เวลาเราบวชเข้ามาเลยเราก็เห็นว่าอริยสัจสี่นี่เป็นสุดยอดของเนื้อหาที่จะมองให้ทะลุถึงปัญหาว่าเขาทุกข์เพราะอะไร เมื่อวิเคราะห์แล้วสรุปว่าเหตุผลที่ชาวบ้านเป็นหนี้เป็นเพราะอะไรครับ เขาเป็นทุกข์เพราะเป็นหนี้ทำไมเขาถึงเป็นหนี้เพราะเขาปลูกพืชเชิงเดียวเขาใช้ยาฆ่าแมลงเขาใช้สารเคมีเขาใช้ปุ๋ยเคมีทุกอย่างมีแต่ซื้อทั้งนั้นเลย พอรู้ปัญหาแล้วหลวงพ่อมีวิธีการแก้ไขปัญหาช่วยชาวบ้านอย่างไรบ้างครับ พอหลวงพ่อเห็นว่าปัญหาที่เขาเป็นทุกข์เพราะเป็นหนี้เนี่ยวิธีการจะแก้ไขยังไงได้ แล้วก็นึกถึงแต่ทฤษฎีของพระเจ้าอยู่หัวเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงพระองค์บอกว่าถ้าอยากให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืนนะอย่าทิ้งวัดอย่าทิ้งบ้านอย่าทิ้งชุมชนท่านบอกว่าต้องอยากให้ยั่งยืนบวรบ้านวัดโรงเรียนหรือราชการเนี่ยต้องเขาเรียกว่าเหมือนกับหันหน้าเข้าหากันภาษาอังกฤษว่า brainstorming เนี่ยว่าชุมชนของเราขาดอะไรมีจุดอ่อนจุดแข็งอย่างไรนี่จึงเป็นที่มาของการใช้ศาสตร์ของพระราชาในการพัฒนาชุมชน เริ่มต้นแก้ไขยังไงครับ เราก็แก้ไขที่ต้นเหตุของมันเลยยาฆ่าแมลงเราก็ทำเป็นยาไล่แมลงปลูกพืชเชิงเดียวแล้วก็ไม่เชิงเดียวแล้วเราก็ต้องปลูกผสมผสานตามแนวทางพระเจ้าอยู่หัวที่บอกว่าให้ปลูกเป็นป่า3อย่างประโยชน์4อย่างแบ่งพื้นที่ออกเป็นทฤษฎีใหม่ที่เรียกว่า30 แรกเนี่ยมีน้ำมีบ่อทำเป็นเหมืองไส้ไก่หรือทำเป็นลักษณะหลุมขนมครกแล้วเอาดินจากบ่อนี้ขึ้นมาทำเป็นโคกนี่ก็ปลูกป่า3อย่างให้ประโยชน์4อย่างมีนา 30% มีป่า30มีน้ำ30อีก 10% ก็เป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็ที่เลี้ยงสัตว์ป่าเริ่มอุดมสมบูรณ์เริ่มมีน้ำปั๊บหลวงพ่อก็พาชาวบ้านปลูกพืชอินทรีย์กับไม่ต้องใช้สารเคมีขี้วัวขี้ควายทำเป็นปุ๋ยเองเอาใบไม้มาย่อยสลายเป็นปุ๋ยปลูกเกษตรอินทรีย์ปลูกทุกอย่างโดยไม่ใช่สารเคมีน้ำยาไล่แมลงเราก็ทำเองปุ๋ยฮอร์โมนเราก็ทำเองเอาหน่อกล้วยมาสับสอนชาวบ้านพึ่งตนเองให้มากที่สุดตามรอยตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่9พระองค์ทรงแนะนำสอนชาวบ้านทำแชมพูทำสบู่ทำน้ำยาอเนกประสงค์และอันดับที่3ก็พาชาวบ้านผลิตน้ำมันใช้เองครับเป็นไบโอดีเซลครับเพราะว่าตอนนั้นน้ำมันบนดอยแพงมากเลยและที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องโรงเรียนหลวงพ่อก็เลยคิดว่าถ้าจะให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืนจริงๆเนี่ยเราต้องสร้างโรงเรียนของเราเองเขาเรียกว่าเป็นโฮมสกูลวัดพระบรมธาตุดอยผาส้มเป็นโฮมสกูลที่วัดจัดเป็นแห่งแรกของประเทศก็เกิดการศึกษาแบบทางเลือกหรือเขาเรียกว่า alternative education วัดก็เอาเด็กลูกหลานชาวบ้านนี่มาสอนเองตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 จบม.6 ก็จะ MOU กับมหาวิทยาลัยอาสมศิลป์ให้ลูกหลานเขาพึ่งตนเองได้พอหลวงพ่อได้แนะนำวิธีปลดหนี้ให้กับชาวบ้านเชื่อและปฏิบัติตามเลยหรือเปล่าครับเขาไม่เชื่อง่ายๆเลยครับต่อให้เราจบอเมริกามาเขาไม่เชื่อเขาไม่สนใจว่าคุณจะจบสูงแค่ไหนแต่เราก็ต้องฉลาดพอว่าเราจะโน้มน้าวชาวบ้านได้อย่างไรนะครับคนที่ไม่เชื่อขนาดตอนแรกหลวงพ่อแนะนำให้เขาปลูกหญ้าแฝกนะเพราะหญ้าแฝกเราวิจัยและเราไปเห็นแล้วว่าหญ้าแฝกนี่มีคุณค่าที่สุดแล้วก็ขายดีผ
อดอนี่รับซื้อไม่อั้นเลยเราไปส่งเสริมเขาปลูกหญ้าแฝกกับข้าวแบ่งกันก็ยังป่วยว่าปลูกข้าวยังไม่มีจะ ปลูกแฝกจะได้แฝกอะไรก็โอ้โห เจอคนไม่เข้าใจและยังโดนตั้งแง่แบบนี้หลวงพ่อรับมือกับปัญหาและแก้ไขยังไงต่อครับ เราก็ทำให้เขาดู นี่คือวิธีการต้องทำให้เขาเห็นตำตาว่าการปลูกแบบผสมผสานปลูกแบบพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำรัสเอาไว้ว่าแบ่งพื้นที่ให้เป็นแบบไบโอสเฟียร์คือเกื้อกูลกัน พอหลังจากหลวงพ่อทำให้ชาวบ้านเห็นผลตอบรับเป็นอย่างไรบ้างครับ แรกๆเชื่อหลวงพ่อแค่ครอบครัวเดียวเองครอบครัวลุงดอนกับป้าเอ้ยแต่ตอนนี้นะทั้งหมู่บ้านเลย 80% ตอนนี้หันมาแนวทางของเราจากนั้นทั้งลูกหลานชุมชนหมู่บ้านก็เริ่มค่อยๆหมดหนี้เพราะไม่ต้องซื้อปุ๋ยก็ไม่ต้องซื้อยาฆ่าแมลงก็ไม่ซื้อแล้วลูกหลานก็ไปโรงเรียนในวัดไม่ต้องจ่ายค่าโรงเรียนซึ่งเป็นปัญหาเขาเรียกว่าหนี้สินมากที่สุดคือส่งลูกออกไปเรียนข้างนอกนี่แหละคือสิ่งที่หลวงพ่อได้ศึกษาอย่างชัดเจนว่าทฤษฎีที่สามารถช่วยให้คนหมดหนี้ช่วยให้คนมีความสุขเขาเรียกว่าหมดหนี้ก็หมดทุกข์ เมื่อประสบความสำเร็จในการแก้ปัญหาและพัฒนาชุมชนที่ดอยผาส้มจังหวัดเชียงใหม่แล้วอะไรทำให้หลวงพ่อสังคมมาเริ่มงานพัฒนาที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องแห่งนี้ครับ เนื่องจากว่าเราทำงานเนี่ยเราต้องมีเครือข่ายดร.วิวัฒน์กับหลวงพ่อนี่ก็เป็นเครือข่ายกันมาตั้งแต่ปี 2548-49 พอหลวงพ่อทำงานสำเร็จบนดอย เนื่องจากเป็นเครือข่ายดร.วิวัฒน์สัญญกรรมธรท่านมีศูนย์อยู่ที่มาบเอื้องแต่ท่านไม่มีโรงเรียนท่านเป็นเพียงแค่เขาเรียกว่าอบรมเป็นคอร์สท่านก็เคยอบรมมานานแต่มันเขาเรียกว่ามันยังไม่ sustainable คือไม่ยั่งยืนต่อเนื่องท่านไปเห็นโรงเรียนของหลวงพ่อชื่อว่าดอยผาส้มโฮมสคูลเนี่ยลูกหลานเราม.1 ม.2 ก็พึ่งตนเองได้อยู่กับชุมชนได้ช่วยพ่อแม่ได้ท่านอยากมีโรงเรียนแบบนั้นเราก็เห็นว่าโรงเรียนดอยผาส้มโฮมสคูลสำเร็จแล้วมีคนสานต่อแล้วอาจารย์ยักษ์ก็ไปนิมนต์กราบนิมนต์ด้วยความจริงใจ 4-5 ครั้งเราก็คิดว่าอ้าวงั้นเราลงมาช่วยอาจารย์ยักษ์สร้างโรงเรียนสร้างวัดซึ่งให้มันครบสมบูรณ์แบบที่ดอยผาส้มทำก็คือบวรบ้านวัดโรงเรียนนี่เป็นเหตุที่ให้หลวงพ่อได้ลงมาร่วมมือกันเขาเรียกว่า co-founder คือจับมือกันร่วมกันสร้างโรงเรียนปูทะเลมหาวิทยาลัยมาบเอื้องขึ้นมาโดยอาศัยศาสตร์พระราชาเป็นหัวใจคือเป็นหลักวิชาการในการสอนเด็กของเรา พอรู้ว่าหลวงพ่อถูกนิมนต์มาเพื่อสร้างโรงเรียนที่มาบเอื้องในการสร้างโรงเรียนนี้หลวงพ่อเริ่มต้นยังไงครับแตกต่างกับการทำงานที่ดอยผาส้มไหมครับก้าวแรกที่หลวงพ่อรับนิมนต์เนี่ยหลวงพ่อเข้าใจเลยว่าจะต้องทำงานหนักโรงเรียนเป็นสิ่งที่ยากมากที่สุดเพราะเราดีลเหมือนกับเราต่อสู้หรือเราสัมพันธ์กับคนไงกับชีวิตไม่ใช่แค่สร้างตึกจะต้องทำเรื่องทำหลักสูตรขออนุญาตสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องใหม่ครับมันเป็นอินโนเวชันใหม่ทางการศึกษาเขาเรียกว่านวัตกรรมใหม่เพราะส่วนใหญ่แล้วไม่เข้าใจว่าการศึกษาทางเลือกนี่มันมีสัดส่วนมีส่วนย่อยดังนั้นหลวงพ่อต้องมาทำความเข้าใจกับสำนักงานเขตพื้นที่ใหม่มาเริ่มเขียนหลักสูตรให้เขาเรียกให้ฟิตอินหรือให้เหมาะสมกับพื้นที่และก็สิ่งที่อาจารย์ยักษ์ต้องการและหลวงพ่อก็เห็นว่ามันเป็นทางไปได้องค์ประกอบในการสร้างโรงเรียนปูทะเลมหาวิทยาลัยแห่งนี้มีอะไรบ้างครับอันดับหนึ่งคือหาครูผู้มาร่วมงานเขียนหลักสูตรอบรมทำความเข้าใจในแนวทางการเรียนการสอนสำคัญมากคือหาครูก่อนแล้วมาทำความเข้าใจมา brainstorming กันมาเขียนหลักสูตรร่วมกันนั่งคุยกันอาจารย์ยักษ์ดร.วิวัฒน์สัญญกรรมธรแล้วก็ทีมงานและครูจากนั้นเราก็ค่อยนำหลักสูตรนี้ไปขออนุญาตสำนักงานเขตพื้นที่เมื่อก่อนยากมากครับนี่คือความยากจริงๆและอันดับที่3ยากที่สุดก็คือการรับเด็กสรรหาเด็กมาที่จะมาเรียนกับเราเป้าหมายของโรงเรียนแห่งนี้คืออะไรครับเราก็มาตั้งเป้าหมายโรงเรียนว่า1เด็กจะต้องเป็นคนดีมีวินัย2เด็กจะต้องพึ่งตนเองได้ด้วยหลักเศรษฐกิจพอเพียง3เด็กจะต้องเชี่ยวชาญในงานวิชาอย่างใดอย่างหนึ่ง
และสุดท้ายเด็กจะต้องกตัญญูกตเวที นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่หลวงพ่อลงมาช่วยอาจารย์ยักษ์ จากความตั้งใจที่จะพัฒนาสังคม ชุมชน และคนรอบข้าง จึงเป็นจุดเริ่มต้นและเป้าหมายในการก่อตั้งโรงเรียนปูทะเลมหาวิทยาลัยที่มาบเอื้องจังหวัดชลบุรีแห่งนี้ขึ้นมา หากคุณผู้ชมอยากรู้ว่าที่โรงเรียนนี้เขาสอนอะไรเด็กๆบ้าง และเด็กนักเรียนที่นี่ได้เรียนรู้อะไรที่แตกต่างไปจากโรงเรียนอื่นๆ ช่วงหน้ามาติดตามกันต่อครับ เขาให้เปลี่ยนที่ใจ สอนลูกหลานให้เราสวดมนต์ไหว้พระทุกวันนั่งสมาธิทุกวันทำบุญกริยาวัตถุ10ทุกวันพึ่งตนเองให้ได้ด้วยหลักเศรษฐกิจพอเพียงปลูกกินปลูกอยู่ปลูกใช้ให้ได้เก็บหอมรอมริบหรือแปรรูปเอาไว้แล้วค่อยขายพอขายแล้วก็มีเครือข่ายถ้าหากลูกหลานของเราถูกบ่มเพาะอย่างนี้นะนั่นแหละเราถึงจะสามารถเปลี่ยนโลกได้จริงๆไม่เพียงแค่โลกแคบๆในใจเราทำไมเราต้องทำงานหนักขนาดนี้ เอกคิดว่างานของเรามันแค่ฝากถอนเงินเหรอ คนเราต้องการโอกาส ต้องการเวที ความรู้ ต้องรู้จักการออม รัฐจะต้องการคนช่วยเพื่อช่วยคนอีกต้องมากมาย ถ้าแค่นี้เราเหนื่อย แล้วพระองค์ท่านล่ะ มากกว่าการธนาคารเพื่อสังคม นี่คือการฝึกความฟิตของชินจิโอคาซากิที่ King Power ของเยอะจริงๆ ทั้งแบรนด์เนมและเมคอัพกว่าพันแบรนด์บัตรสมาชิกลดสูงสุด 20% ของเพียบอยู่ใกล้แค่ปลายจมูก ทุกปัญหา ทุกอุปสรรค ทุกความลำบากอาจทำให้คุณพลาดและเสียโอกาสหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตเราไม่เคยมองข้ามไม่เคยรอช้าที่จะเข้าไปช่วยเหลือเราพร้อมบุกเผชิญหน้ากับทุกอุปสรรคด้วยความเสียสละเพื่อให้รอยยิ้มและความสุขของทุกคนกลับคืนมาเพราะทุกการเดินทางของคุณคือความรับผิดชอบของเรากรมทางหลวงธนาคารออมสินมากกว่าการธนาคารธนาคารเพื่อสังคม King Power เข้าใจนักเดินทาง กลับเข้าสู่รายการคนเปลี่ยนโลกในช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับเรายังคงอยู่กันที่โรงเรียนปูทะเลมหาวิทยาลัยที่มาบเอื้องจังหวัดชลบุรีเพื่อพูดคุยกับหลวงพ่อสังคมธนปัญโยพระนักพัฒนาผู้ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการก่อตั้งโรงเรียนและพัฒนาความรู้คู่คุณธรรมให้กับเด็กๆแต่ตอนนี้เรามาดูกันก่อนนะครับว่าที่โรงเรียนปูทะเลมหาวิทยาลัยสอนอะไรให้กับเด็กๆบ้างซึ่งสิ่งนี้หลวงพ่อบอกว่าเป็นเหมือนหัวใจในการดำเนินชีวิตเลยนะครับก่อนอื่นเนี่ยลูกต้องเข้าใจว่าการศึกษาทางเลือกกันนะคือทางที่คุณเลือกเองคุณเลือกคุณเชื่อว่าเนี่ยคือทางที่จะทำให้ลูกของคุณเนี่ยเอาชีวิตรอดในสังคมปัจจุบันได้และเราเป็นโรงเรียนทางเลือกที่สอนแนวทางพ่อหลวงในรัชกาลที่ 9คือสอนโดยใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงหรือศาสตร์ของพระราชามาเป็นหลักสูตรลูกหลานของเราม.1 เข้ามาเรียนปั๊บเขาต้องปลูกข้าวเองทำกับข้าวเป็นหากินเป็นปลูกกล้วยปลูกผักเป็นเลี้ยงไก่ไข่เป็นเลี้ยงปลาได้อยากกินอะไรก็ทำอยากกินอะไรก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันสมุนไพรยารักษาโรคเด็กก็ต้องปลูกเป็นที่โรงเรียนปูทะเลมหาวิทยาลัยสอนอะไรให้กับเด็กๆบ้างครับดังนั้นอย่าหวังว่ามาเรียนกับเราแล้วคุณอยากเป็นทหารอยากเป็นตำรวจหรืออยากเป็นพยาบาลหรืออยากเป็นอะไรก็ตามแต่เราตั้งประเด็นใหญ่ๆว่า1ลูกคุณเป็นคนดีมีวินัยแน่2พึ่งตัวเองได้แน่และสุดท้ายลูกคุณต้องเป็นคนกตัญญูกตเวทีคือรู้บุญคุณของพ่อแม่รู้บุญคุณแผ่นดินรู้บุญคุณของชุมชนและสังคมกลับไปตอบแทนบุญคุณและสุดท้ายรู้จักบุญคุณของโลกเยียวยาโลกให้
เขาเรียกว่าเกิดความมั่นคงและยั่งยืนไปได้อย่างแท้จริงนี่คือหัวใจของการศึกษาเรา เรียนแต่เกษตรกรรมอย่างเดียว และวิชาการทั่วไปเด็กจะได้เรียนด้วยไหมครับ ดังนั้นไม่ต้องห่วงว่าวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์สังคมศึกษาภาษาอังกฤษเด็กจะได้เรียนไหมได้เรียนนะแต่มันจะเรียนรวมกันเขาเรียกบูรณาการภาษาอังกฤษว่า integrate ตัวนี้ที่ทำให้ทางปูทะเลมหาวิทยาลัยเป็นที่ยอมรับของระดับโลกเลยคือทางเฮลซิงกิฟินแลนด์ซึ่งทั่วโลกก็ยอมรับว่าการศึกษาของฟินแลนด์นี่อันดับหนึ่งของโลกนะแต่เขาเคยมาดูงานกับหลวงพ่อนะProfessor จากโตรุกุ University กับ Finland University เขาบอกว่า this is one of the best education in the world คือเป็นอีกโรงเรียนหนึ่งที่ดีที่สุดในโลกเลยที่ในการบูรณาการศาสตร์ของพระราชาหรือทุกศาสตร์เข้าร่วมกันทำให้เด็กเป็นคนดีมีความรู้และอยู่เป็นสุขได้ในสังคม การทำงานพัฒนาชุมชนอาจต้องเจอกับคนหรือองค์กรต่างๆที่ไม่เข้าใจในสิ่งที่หลวงพ่อต้องการจะทำตรงนี้หลวงพ่อมีวิธีคิดแก้ไขหรือเผชิญกับมันอย่างไรครับ ในฐานะที่เป็นพระเนี่ยถ้าเป็นว่าอุปสรรคหรือปัญหาอะไรมีถ้าพูดถึงหลวงพ่อสังคมแล้วบอกว่ามีเยอะอยู่แต่ปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่หาทางออกไม่ได้ถ้าเรามีปัญญาและความอดทนพระเจ้าอยู่หัวตรัสไว้เช่นนั้นความขาดแคลนไม่เป็นปัญหาถ้ามีปัญญาและความอดทนเป้าหมายที่หลวงพ่อตั้งใจอยากให้เกิดขึ้นที่โรงเรียนปูทะเลมหาวิทยาลัยแห่งนี้คืออะไรครับโรงเรียนปูทะเลมหาวิทยาลัยเนี่ยถ้าหากแผ่ขยายกระจายไปทั่วทุกจังหวัด77จังหวัดในประเทศนะที่มีปูทะเลมหาวิทยาลัยในแนวทางนี้นะนั่นแหละคือแนวทางที่จะเปลี่ยนโลกของประเทศไทยให้ได้ก่อนคือเพราะเราสอนเขาให้เปลี่ยนที่ใจสอนลูกหลานให้เราสวดมนต์ไหว้พระทุกวันนั่งสมาธิทุกวันทำบุญกริยาวัตถุ10ทุกวันพึ่งตนเองให้ได้ด้วยหลักเศรษฐกิจพอเพียงปลูกกินปลูกอยู่ปลูกใช้ให้ได้เก็บหอมรอมริบหรือแปรรูปเอาไว้แล้วค่อยขายพอขายแล้วก็มีเครือข่ายถ้าหากลูกหลานของเราถูกบ่มเพาะอย่างนี้นะนั่นแหละเราถึงจะสามารถเปลี่ยนโลกได้จริงๆหลักหรือหัวใจในการทำงานของหลวงพ่อคืออะไรครับจริงๆถ้าพูดถึงหัวใจในการทำงานในหลักพุทธศาสนานี้มีมากเลยแต่เนื่องจากว่าหลวงพ่อสังคมเนี่ยกำลังทำงานกับเด็กและเยาวชนสร้างโรงเรียนคือการสร้างคนที่จะเปลี่ยนโลกนั่นเองจึงต้องอาศัยหลักแห่งความรักความเมตตาและที่สำคัญคือต้องใช้หลักสัมมาทิฏฐิในการเรียนการสอนกับเด็กๆให้เขามองเห็นความจริงของชีวิตและที่สำคัญที่สุดหัวใจหลวงพ่อเนี่ยต้องมีความรักความเมตตาเป็นอัปปมัญญาคือไม่ว่าเขาจะดื้อแค่ไหนเขาจะแย่มาจากไหนก็ตามเราต้องอบรมบ่มเพาะเขาให้ดีขึ้นให้ได้ถ้าเรารักและเมตตามี compassionate คือความรักและควบเมตตาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดหรืออัปปมัญญาเนี่ยรับรองเลยหลวงพ่อจะทำงานกับเด็กและเยาวชนไม่ได้เลยดังนั้นหลักใหญ่ๆหัวใจสัมมาทิฏฐิเป็นสำคัญก็คือต้องมีความเห็นที่ถูกต้องเห็นว่าสรรพสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานั่นแหละก็ในที่สุดก็ปล่อยวางถ้ารักและเมตตาก็จะเกิดการปล่อยวางได้อย่างแท้จริงใครคือคนต้นแบบในการดำเนินชีวิตและการทำงานของหลวงพ่อครับถ้าพูดถึงต้นแบบในชีวิตของหลวงพ่อต้องพระพุทธเจ้าครับเป็นต้นแบบสูงสุดของหลวงพ่อที่พระองค์ได้เป็นผู้ตั้งพระพุทธศาสนาขึ้นมาเลยทำให้เราได้เรียนรู้เห็นธรรมอันยิ่งใหญ่จากพระองค์ท่านว่าสรรพสิ่งทั้งหลายเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วไล่ลงมาจนพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นหลวงปู่ขาวจนกระทั่งหลวงพ่อทูลที่ได้เดินทางไปที่อเมริกาเสียสละอุทิศตนหลวงพ่อชายาอภิชโยครูบาอาจารย์หลวงพ่อที่ท่านทุ่มเทให้กับการพัฒนาชุมชนจนบัดนี้นี่คือหัวใจและความเป็นต้นแบบของผมในเพศสมณะแต่ถ้าพูดถึงคฤหัสถ์ที่หลวงพ่อเห็นก็มีหลายท่านแต่ที่ทำให้หลวงพ่อสังคมนี่พูดง่ายๆตื้นตันที่สุดว่าพระองค์ช่างทุ่มเทจริงๆก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่9ที่ผ่านมาสุดยอดองค์ท่านเลยซึ่งหลวงพ่อเชื่อว่าจะหาบุรุษเอกของโลกอย่างนี้ได้ยากมากเลยซึ่ง
พระองค์ได้พูดง่ายบูรณาการทางโลกเนี่ยมาสอนคนจนกระทั่งได้รับรางวัลในการพัฒนามนุษย์สูงสุดเป็นบุคคลผู้สร้างเศรษฐกิจพอเพียงขึ้นมาบนโลกนี้ซึ่งในการศึกษามันหายากเลยไม่มีเลยไม่มีทฤษฎีไหนที่จะยิ่งใหญ่เท่ากับ sufficiency economy ของเราโดยพระเจ้าอยู่หัวนี่คือคฤหัสถ์ที่เป็นต้นแบบคำว่าคนเปลี่ยนโลกในมุมมองของหลวงพ่อคืออะไรครับ ในมุมมองของหลวงพ่อเนี่ยคนเปลี่ยนโลกจะเปลี่ยนโลกได้ต้องเปลี่ยนโลกในตัวเองก่อนคือโลกภายในของคนคนนั้นเปลี่ยนจากมุมมองของเขาเรียกว่าโลกียธรรมให้เป็นโลกุตตรธรรมให้ได้เพราะในตัวคนคนเดียวเนี่ยถ้าเปลี่ยนเป็นสัมมาทิฏฐิคือความเห็นถูกต้องตามหลักมรรควิธีคือมรรคแปดดังนั้นเปลี่ยนตัวเองให้ได้ที่สำคัญหลวงพ่อเปลี่ยนโลกทุกวันนี้ก็คือเปลี่ยนที่เด็กและเยาวชนเพราะลูกหลานคนเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าหรือหลวงพ่อพุทธทาสตรัสไว้เลยว่าถ้าลูกหลานเด็กและเยาวชนวันนี้เป็นคนกตัญญูคือรู้บุญคุณอะไรบ้างก็บุญคุณพ่อแม่บุญคุณโลกถ้าเขารู้จักบุญคุณเขาก็จะไม่ทำให้คนอื่นเสียใจหรือจะไม่ทำลายโลกได้ฟังเรื่องราวชีวิตและการทำงานเพื่อพัฒนาคนของหลวงพ่อสังคมในวันนี้คุณผู้ชมคงจะเห็นแล้วนะครับว่าไม่ว่าเราจะประกอบอาชีพอะไรมีฐานะอย่างไรมีสถานภาพใดในสังคมก็ตามหากคนเราคิดที่จะเปลี่ยนหรือคิดที่จะริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งดีๆเมื่อเรากล้าลงมือทำอย่างที่ตั้งใจก็สามารถทำได้ไม่ยากเหมือนกับที่พระอาจารย์สังคมได้กล่าวไว้ว่าความขาดแคลนไม่ได้เป็นปัญหาของการทำสิ่งใดและหากเราต้องการให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไปในอนาคตก็ต้องเริ่มปลูกฝังสิ่งดีๆให้กับเด็กๆตั้งแต่ตอนนี้อย่างที่พระอาจารย์สังคมได้เริ่มต้นและทำให้เราเห็นจนเกิดการเปลี่ยนแปลงในชุมชนและสังคมนั่นเองครับกลับมาติดตามเรื่องราวคนเปลี่ยนโลกได้ใหม่ในรายการคนเปลี่ยนโลกออกอากาศทุกวันจันทร์เวลา 20:20 น.ทางททบ 5 นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับอิสรภาพที่แท้จริงของการมีชีวิตอยู่ครับก็คืออิสรภาพที่แท้จริงคืออิสรภาพที่เกิดจากตัวเราเองว่าแม้ไม่มีเงินไม่มีอะไรเลยเราอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้อยู่กับใครก็อยู่ได้ซึ่งตรงนี้แหละคืออิสรภาพที่ลึกซึ้งมากในการมีชีวิตอยู่พอมีอิสรภาพตัวเนี้ยมันทำให้คำว่ากลัวเนี่ยลดหายไปเลยเราแทบจะไม่รู้สึกว่ากลัวหรือกังวลกับอะไรก็ได้เกิดขึ้นได้เสมอแต่ว่าเราไม่ได้กังวลกับมันเพราะว่าเรามีอิสรภาพที่จะช่วยเหลือตัวเองในตลอดเวลาซึ่งตรงนี้แหละผมรู้สึกว่ามันสุดยอดของชีวิต